Good morning. Welcome to Knowing God 367. สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านจากกลุ่มรู้จักพระเจ้า367 Okay. Today is Saturday, June the 13th, 2020. วันนี้วันเสาร์ที่13มิถุนายน2020 I am Dr. Tantihachai speaking. เราคือนายแพทย์สิทธิพลตันติหาชัยพูด and I'm speaking to you from Dayton, Tennessee, United States of America. เราพูดกับท่านจากเมืองเดตันรัฐเทนเนสซีสหรัฐอเมริกา The topic today is beware the leavens of the false teacher. Beware the leavens of the false teacher. Matthew chapter 16 verse 15 to verse 12 หัวข้อวันนี้จงระวังเชื้อหมักของอาจารย์เท็จระวังคำสอนหรือเชื้อหมักของอาจารย์เท็จมัทธิวบทที่16ข้อที่5ถึงข้อ12 So before we start let's pray with me ก่อนที่เราจะเรียนอธิษฐานกับเรา Our Father our God พระบิดาพระเจ้าของเรา Teach us to always remember your goodness and your wonder that you have done for us in the past สอนให้เราจดจำอยู่เสมอถึงความดีงามและความอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำให้กับเราในอดีต that we would not be anxious of the thing in the present or even in the future เพราะว่าเราจะได้ไม่กระวนกระวายห่วงใยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้หรือว่าในอนาคต Teach us Father that we may trust you more and more each day กรุณาสอนเราพระบิดาเพื่อว่าเราได้เชื่อมั่นในพระองค์มากขึ้นทุกวัน In Jesus' precious name and with the power of the Holy Spirit we pray Amen ในพระนามอันประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์และพลังอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขออธิษฐาน Amen Last week we start to study Matthew chapter 16 อาทิตย์ที่แล้วเราเริ่มเรียนมัทธิวบทที่16 word start from word 1 อันนี้เริ่มจากข้อที่1 The Pharisees and Sadducees come up and testing Jesus and they asked him to show them a sign from heaven พวกฟาริสีและพวกซาดูซีเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์ทดสอบพระองค์โดยการขอให้องค์พระเยซูแสดงหมายสำคัญจากสวรรค์ but Jesus replied to them saying และองค์พระเยซูก็ทรงตอบว่า when it is evening you say it will be fair weather for the sky is red ในตอนเย็นพวกท่านพูดว่าอากาศจะปลอดโปร่งเพราะฟ้าสีแดง and when the morning there will be a storm today because the sky is red and threatening ในเวลาเดียวกันในตอนเช้าพวกท่านจะบอกว่าวันนี้จะเกิดพายุแล้วก็จะมีฝนพายุใหญ่เพราะฟ้าเป็นสีแดง now and then he called them and said you are hypocrite บอกว่าพวกเจ้าหน้าซื่อใจคดบอกว่าyou can discern the face of the sky but you cannot discern the sign of the time พวกเธอเก่งแล้วรู้จักพยากรณ์ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะในท้องฟ้าเธอสามารถที่จะพยากรณ์วิจัยได้แต่เธอไม่สามารถที่จะมองเห็นหมายสำคัญของวาระต่างๆของที่ท่านกับตีความหมายไม่ออกหมายสำคัญขององค์พระเยซูท่านไม่สามารถจะมองเห็นได้ so just said an evil and adulterous generation you are seeking after a sign พวกคนในยุคที่ชั่วร้ายของท่านนี้แต่ทรยศต่อพระเจ้า adulterous หมายถึงเป็นชู้กับพระเจ้าคนอื่นมองหาแต่หมายสำคัญ the sign that will not be given to you except the signs of Jonah จะไม่มีหมายสำคัญอันใดให้กับท่านทั้งหลายนอกจากหมายสำคัญของโจนาห์ and then he left them and went away หลังจากนั้นองค์พระเยซูก็จากคนเหล่านี้ไปจากที่นั่น It was a fierceful confrontations between Jesus and the Pharisees and the Sadducees อันนี้เป็นการโต้ตอบที่รุนแรงระหว่างองค์พระเยซูกับพวกฟาริสีและซาดูซี After
which Jesus abruptly wrapped up the discourse and left the place and with the disciple with him หลังจากนั้นการโต้เถียงนี้สิ้นสุดลงโดยฉับพลันแล้วองค์พระเยซูกับเหล่าสาวกก็เดินทางออกไปจากที่นั่น Now we come to the text for today อันนี้เราจะมาเริ่มข้อที่5ของมัทธิวบทที่16 Matthew 16 word 5 that is the text today we start and the disciple came to the other side of the sea and they had forgotten to bring any bread พวกเราสาวกข้ามฟากมาเขารู้หลังจากข้ามฟากแล้วก็รู้ว่าเขาลืมขนมปังอาหารที่เขาจะต้องกินSo Mark give us a little bit more detail on this one มาระโกให้รายละเอียดมากสักนิดเกี่ยวกับคำพูดตอนนี้ Mark chapter 8 verse 13 to verse 14 มาระโกบทที่8ข้อ13ถึงข้อ14พูดดังนี้ leaving the Sadducees and Pharisees he again embarked and went away to the other side หลังจากที่องค์พระเยซูได้ละออกห่างจากพวกฟาริสีและซาดูสีแล้วพระองค์ก็เสด็จลงเรือและข้ามฟากไปยังอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบ and they the disciple had forgot to take bread and did not have more than one loaf in the boat with them แล้วคนเหล่านี้สาวกขององค์พระเยซูก็ลืมอาหารขนมปังไม่ได้เอามาแต่มีอยู่ขนมปังก้อนเดียวที่อยู่ในเรือ so after they leave the place they got into the boat to the other side the disciple realized that they forgot to bring the bread what they have with them is only one loaf บอกว่าหลังจากคนเหล่านั้นสาวกขององค์พระเยซูขึ้นไปในเรือแล้วไปยังฝั่งตรงข้ามเขาก็รู้หลังจากนั้นแล้วเขาก็รู้ว่าเขาลืมเอาขนมปังอาหารติดตัวมามีแต่เพียงก้อนเดียว usually the disciple would carry enough bread along with them after for their travel in the desert place ตามธรรมดาพวกสาวกของพระเยซูจะนำขนมปังหรืออาหารเพียงพอสำหรับเขาทั้งหลายทั้งนี้เพราะว่าเขาเดินทางในถิ่นที่กันดารอยู่เสมอๆ Now the forgetfulness of the disciple might arise from the preoccupation from the confrontation of Jesus Christ with the Pharisees and the Sadducees before they leave get into the boat โอเคอันนี้การหลงลืมของเหล่าสาวกขององค์พระเยซูนั้นอาจจะเกี่ยวกับการหมกมุ่นกับการโต้เถียงขององค์ระหว่างองค์พระเยซูกับพวกฟาริสีและซาดูสีก่อนที่เขาจะขึ้นเรือ Now here we are not told what happened to the 7 baskets full of food and that result after his feeding 4,000 just a short time before ในที่นี้ไม่ได้รับการบันทึกว่าอาหารที่เหลือจากเลี้ยงฝูงชน 4,000 คนที่เหลืออยู่7ตะกร้านั้นเขาไปเอาไปทำอะไร but most likely they give it away to the multitude อันนี้อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าสาวกแจกให้กับคนทั้งหลายไป for some reason the disciple were quite disproportionately worried and disturbed by something they have neglected อาจจะเป็นผลบางสิ่งบางอย่างซึ่งทำให้สาวกขององค์พระเยซูมีความเป็นห่วงและจิตใจที่มีการรบกวนผิดปกติซึ่งทำให้เขาหลงลืมขนมปังหรือนำอาหารมาด้วย Their reaction did not escape the notice of Jesus Christ ปฏิกิริยาของสาวกขององค์พระเยซูอันนี้ไม่ได้รอดพ้นจากสายตาหรือการสังเกตขององค์พระเยซูคริสต์word 6 Matthew 16:6 Matthew บทที่16ข้อที่6พูดว่า and Jesus said to them watch out and beware of the leaven of the Pharisees and Sadducees เสร็จแล้วองค์พระเยซูก็พูดขึ้นมาลอยๆแบบนี้บอกว่าระวังเชื้อของพวกฟาริสีและพวกซาดูสีโอเค now the word leaven had two meaning คำว่า leaven เชื้ออันนี้เชื้อหมักอันนี้มีความหมายสองอย่างในที่นี้โอเค first of all it was its physical and literal meaning
ข้อที่หนึ่งเป็นความหมายของทางกายภาพหรือว่าความหมายตามอักษรที่เขียนลงมา a little piece of the fragment dough without which bread cannot be baked now อีกนั่นหมายถึงว่าแป้งโดที่ไม่มีเชื้อหมักมีเชื้อหมักติดอยู่ในนิดเดียวอยู่ภายในอันนี้ปราศจากเชื้อหมักแล้วแป้งที่เรานำไปทำขนมปังนี้มันจะไม่พองตัวเป็นขนมปังขึ้นมาโอเคมันจะไม่สวยแล้วรสชาติก็จะไม่ดี It was for in this sense that the disciple understood Jesus to speak about the leaven อันนี้คือความหมายซึ่งสาวกขององค์พระเยซูเข้าใจว่าเกี่ยวกับว่าองค์พระเยซูพูดเกี่ยวกับขนมปังเชื้อหมักของขนมปัง so with their mind fixed on forgotten law all that they could think was that Jesus was warning them against the certain kinds of dangerous leaven โดยจิตใจที่จดจ่ออยู่กับขนมปังที่เขาลืมสิ่งเดียวที่พวกสาวกขององค์พระเยซูสามารถคิดได้คือคำเตือนขององค์พระเยซูเกี่ยวกับอันตรายของเชื้อหมักบางอย่างโอเค so they had forgot to bring the bread which mean that if they were to obtain any bread at all they had to buy it from the Gentile on the other side of the lake โอเคบอกว่าการที่เขาทั้งหลายลืมขนมปังนั้นหมายความว่าถ้าว่าเขาต้องการที่จะไปซื้อขนมปังเขาจะต้องไปซื้อจากคนต่างชาติจากอีกฝากหนึ่งของทะเลสาบโอเค now there is no Jew who was strictly orthodox will eat any bread which had been baked and handled by the Gentile อันนี้บอกว่าในยุคนั้นจะไม่มีชาวยิวผู้ใดที่เคร่งเครียดในทางศาสนาจะไปรับประทานขนมปังซึ่งกระทำจากน้ำมือของคนต่างชาติอันนี้เป็นไปไม่ได้โอเค therefore the problem of getting bread from the other side of the lake was impossible for these people to do อันนี้โดยเหตุนี้การที่เขาทั้งหลายจะไปซื้อขนมปังจากทางฝากอีกฝากหนึ่งจากคนต่างชาตินั้นของทะเลสาบอันนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับคนเหล่านี้เขาจะไม่ทำ The disciple might well have thought that Jesus was saying this สาวกขององค์พระเยซูอาจจะตีความหมายหรือว่าคิดว่าองค์พระเยซูพูดเช่นนี้ You have forgotten the bread which is clean and take care now บอกว่าพวกเจ้าเนี่ยได้ลืมขนมปังซึ่งสะอาดหรือบริสุทธิ์ดังนั้นจงระวังโอเค When you got to the other side of the lake and you do not pollute yourself by buying bread which defiling leaven in it อีกในหนึ่งบอกว่าถ้าเธอต้องรู้ไว้ดีว่าในยามที่พวกท่านเนี่ยออกจากฝั่งตรงกันข้ามไปทางฝั่งตรงกันข้ามไปซื้อขนมปังเหล่านี้จะเป็นมลทินโดยที่ซื้อขนมปังซึ่งด่างพร้อยด้วยเชื้อหมักซึ่งอยู่ภายในขนมปัง so at this time the disciple mind was running on nothing but bread and they were bound to understand ในยามนี้จิตใจของสาวกขององค์พระเยซูไม่มีความสนใจสิ่งใดๆทั้งสิ้นนอกจากความผูกพันความเกี่ยวกับการเข้าใจของขนมปังโอเค so Jesus repeat and warning องค์พระเยซูก็บอกว่าซ้ำเตือนซ้ำบอกว่า watch out and beware of the leavens of the Pharisees and Sadducees บอกว่าจงระวังเชื้อหมักของพวกฟาริสีของซาดูซีso as we mentioned before there two meanings of this word อย่างที่เราพูดมาว่าคำว่าเชื้อหมักนี้มีความหมายสองอย่าง and we just said the first one we just explained you the first meaning เราเพิ่งได้อธิบายเกี่ยวกับความหมายอันที่หนึ่ง the second meaning which is metaphorical and not literal and or physical meaning อันนี้ความหมายอันที่สองเป็นความหมายในเชิงของอุปมาหรือว่าอุปไมยไม่ใช่เป็นการแปลตามอักษรหรือว่าทางกายภาพโอเค It was Jewish metaphorical expression for an evil influence อันนี้
เป็นอุปมาหรือว่าอุปไมยของชาวยิวแสดงออกมาถึงอิทธิพลหรือผลของกระทบกระเทือนของความชั่วร้าย To the Jewish mind leaven's always a symbolic of evil ในความคิดหรือว่าความเชื่อของชาวยิวนั้น leaven หรือว่าเชื้อหมักอันนี้เป็นสัญญาลักษณ์ของความชั่วร้าย It is the fragments it is fragmented dough the Jew identify fragmentation not fragment fermented dough it is a fermented dough and the Jew identify fermentation with a decomposition of the organic matter โอเคอันนี้บอกว่าเชื้อหมักของแป้งโดนี้ชาวยิวตีความหมายหรือว่าบ่งถึงเชื้อหมักโดยที่ทำให้วัตถุเน่าเปื่อยตามธรรมชาติโอเค and leaven stood for the rotten and the bad stuff ในที่นี้เชื้อหมักเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับสิ่งที่เน่าเปื่อยเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามอันนี้เป็นเชื้อหมักโอเค so on the feast of unleavened bread which begin on the evening of Passover ในin the Old Testament ในพระคัมภีร์ฉบับเดิมในเทศกาลของขนมปังที่ปราศจากเชื้อหมักซึ่งเริ่มต้นในยามตอนเย็นของเทศกาล Passover okay now in Exodus chapter 12 verse 15 ในอพยพบทที่12ข้อที่15 it said พูดดังนี้7 day you shall eat unleavened bread นะพวกเจ้าจะต้องกินขนมปังไม่มีเชื้อไม่ใส่เชื้อ7 วัน on the first day you shall remove leavens from your house ในวันแรกเจ้าจะต้องกำจัดเชื้อหมักต่างๆออกจากบ้านของเจ้า for whoever eat anything leavened from the first day until the 7th day that person shall be cut off from the Israelถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามที่สิ่งใดที่มีเชื้อหมักเรียกว่ากินเข้าไปหรือว่าใช้เชื้อหมักในวันแรกจนถึงวันที่7คนนั้นจะต้องถูกตัดออกจากสังคมของอิสราเอล so leaven has a power to penetrate any mass of dough into which it is insertedเชื้อหมักนี้มีความสามารถจะแทรกซึมเข้าไปทั่วทั้งก้อนของขนมปังได้โดยการสอดเข้าไปเพียงนิดเดียวโอเค so as Galatians chapter 5 verse 9 กาลาเทียบทที่5ข้อที่9บอกว่า a little leavens the whole lumps of dough บอกว่าเชื้อหมักเพียงนิดเดียวสามารถที่จะทำให้แป้งทั้งก้อนเนี่ยติดเชื้อหมักแล้วก็ฟูขึ้นมาทั้งแป้งทั้งก้อนโอเค so put it this way it is taste better anyway for us a human taste โอเคอันนี้เชื้อหมักถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งสำหรับพระเจ้าบอกว่าไม่ดีแต่ว่าเชื้อหมักเวลาใส่เข้าไปในขนมปังนั้นกินอร่อยอันนี้เพราะว่ามนุษย์เราชอบความบาปโอเคดังนั้นเชื้อหมักอันนี้มันกินอร่อยมากกว่าขนมปังที่ไม่มีเชื้อหมักโอเคอันนี้พูดนอกเรื่องไปนิดนึงnow and then Matthew chapter 13 verse 33 Matthew บทที่13ข้อที่33พูดว่า Jesus spoke another parable to them องค์พระเยซูพูดอุปมาอีกข้อหนึ่งให้กับคนเหล่านั้นพวกชาวยิวฟัง The kingdom of heaven is like a leavenบอกว่าอาณาจักรของสวรรค์ก็เปรียบเสมือนเชื้อขนมand which a woman took and hid in 3 pecks of flour until it's all leavens บอกว่าเชื้อหมักก็เหมือนกับเชื้อขนมซึ่งผู้หญิงเอามาใส่ลงไปในแป้งก้อนใหญ่จนกระทั่งแป้งนั้นฟูขึ้นมาทั้งก้อนโอเคอีกในหนึ่งเชื้อหมักอันนี้มันจะติดลงอยู่ในคริสตจักรของเธออันนี้เราต้องระวัง now later Paul remind us concerning leaven หลังจากนั้นเปาโลก็ได้เตือนให้เราระวังเกี่ยวกับเชื้อหมัก 1 Corinthians 5 chapter 6 verse 6 to 9 Corinthians เล่มที่1บทที่5ข้อที่6ถึงข้อที่9 you boasting is no good บอกว่าท่านโอ้อวดการโอ้อวดของเจ้าเนี่ยมันไม่ดี
Do you not know that little leavens leaven the whole lumps of dough ท่านไม่รู้หรือว่าเชื้อหมักเพียงนิดเดียวเท่านั้นจะทำให้แป้งทั้งก้อนฟูขึ้นมา Clean out the old leaven so that you may be a new lumps บอกว่าจงชำระเชื้อเก่าเพื่อท่านจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่ที่บริสุทธิ์ just as you are in fact unleavened ดังเช่นว่าเจ้านี่ไม่เคยติดเชื้อหมักมาก่อน for Christ is our Passover also have been sanctified ทั้งนี้เพราะว่าเนี่ยเธอจะเป็นก้อนใหม่ขึ้นมาเพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นลูกแกะที่มาเสวยบอกว่ามาถวายบูชาสังเวยให้กับความบาปของเราดังนั้นเราถึงได้มีความบริสุทธิ์ได้ Therefore let us celebrate the feast ดังนั้นให้เราฉลองเทศกาลอันนี้ not with the old leaven but with the leavens of nor with the leavens of malice and wickedness ไม่ใช่โดยเชื้อเก่าอันเป็นเชื้อที่เต็มไปด้วยความพยาบาทและความชั่วร้ายเร็วทราม but with the unleavened bread of the sincerity and the truth ดังนี้เรามาบอกฉลองด้วยขนมปังที่ไม่ติดเชื้อขนมแห่งความจริงเชื้อขนมปังแห่งความจริงและความสัจจะ I wrote to you in my letter not to associate with immoral people ข้าพเจ้าบอกเราเขียนจดหมายนี้มาให้ท่านทั้งหลายเพื่อว่าท่านจะไม่ได้ไปสุงสิงคบค้าสมาคมกับคนที่ผิดศีลผิดธรรมที่ไม่ดีงาม Therefore leaven stood as a evil influence liable to spread throughout your life and to corrupt your life ดังนั้นเชื้อหมักเป็นสัญญาลักษณ์ของความชั่วซึ่งมีอิทธิพลสามารถที่จะโน้มน้าวเอียงเราสามารถที่จะระบาดไปสร้างความทุจริตในร่างกายของเราทุกคนในมนุษย์โอเค so as the disciple were preoccupied with the bread เรากลับมาทางแมทธิวอีกบอกว่าในยามที่สาวกของพระเยซูกำลังหมกมุ่นอยู่เกี่ยวกับขนมปัง Jesus Christ now used the opportunity of the topic of bread with the yeast in it to warn the disciple about the bread that they forgot to bring with them องค์พระเยซูใช้โอกาสนี้พูดเกี่ยวกับขนมปังที่ทำด้วยเชื้อมาเตือนสาวกของพระองค์เกี่ยวกับขนมปังที่เขาลืมออกมา so that caution the disciple to beware the leavens of the Pharisees and Sadducees พระองค์ทรงเตือนสาวกบอกว่าให้ระวังเชื้อหมักอีกในหนึ่งความบาปความชั่วร้ายของพวกฟาริสีกับพวกซาดูซีโอเค so Jesus just now have been discourse with the Pharisees and Sadducees and and leaven is a symbol of their evil spirit ทั้งนี้พระองค์พระเยซูเพิ่งได้โต้ตอบกับพวกฟาริสีกับซาดูซีและเชื้อหมักอันนี้แหละเป็นสัญญาลักษณ์ของความชั่วร้ายของคนเหล่านี้ therefore it is necessary for him to caution his disciple to have nothing to do with them ดังนั้นโดยเหตุนี้เป็นความจำเป็นที่องค์พระเยซูได้ตักเตือนสาวกของพระองค์อย่าไปยุ่งสมาคมสุงสิงกับคนเหล่านี้ This is important for us all to understand this fact อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราไม่ควรไปสุงสิงกับคนที่ชั่วร้ายไร้ศีลธรรมอันนี้ไม่ดีเพราะจะทำให้เธอเหมือนกับเขาโอเค now for the disciple are most dangerous from the hypocrite those that are openly witches อีกในหนึ่งบอกว่าทั้งนี้เพราะว่าสาวกขององค์พระเยซูอยู่ในท่ามกลางของอันตรายอย่างเปิดเผยและรุนแรงของพวกที่น่าซื่อใจคดคือพวกฟาริสี and they need to stand upon their guard against the Pharisees who are greatly pretender to devotion อันนี้เขาจะต้องต่อต้านระวังตัวต่อพวกฟาริสีผู้ซึ่งเสแสร้งแกล้งกระทำเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดี
and the Sadducees who pretend to a free and impartial search after the truth และระวังกับพวกซาดูสีผู้ซึ่งเสแสร้งเป็นผู้อิสระปราศจากความลำเอียงค้นหาความจริงของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ล่อลวง This it can apply to us today อันนี้เราจะนำมาใช้ในทุกวันนี้ There's so many that false teacher that would lead you to the place that you never want to go ซึ่งจะมีคนที่สอนเท็จเยอะแยะที่จะนำเธอไปในสถานที่ที่เธอไม่อยากจะไปand you would pay much more than you ever want to pay and stay longer than you ever want to stay แล้วเธอจะเสียค่านี้มากกว่าที่เธอจะเสียแล้วจะอยู่ที่นั่นมากนานกว่าที่เธออยากจะอยู่โอเค both of these group of people they are a liar อันนี้คนทั้งสองกลุ่มนี้เป็นคนที่หลอกลวง and the disciple need to be careful and aware of their behavior and their speech เหล่าสาวกเหล่านี้จะต้องระวังเกี่ยวกับคำพูดหรือการกระทำของเขาให้ระวัง and that apply to us as well not to just believe for whatever whoever sweet talk and make you feel happy อันนี้เธอต้องระวังกับบุคคลที่ทำให้เธอเนี่ยเวลาฟังแล้วดีใจแล้วก็มีความชื่นชมยินดีผู้ฟังแล้วมันรื่นหูเหลือเกินระวังคนเหล่านี้เป็นคนหลอกลวงเธอต้องระวัง The corrupt principle and practice of the Pharisees and Sadducees are compared with the leaven หลักกฎของความทุจริตและความประพฤติของพวกฟาริสีซาดูสีก็เปรียบเทียบเหมือนกับเชื้อหมัก They are souring and swelling and spreading like a leaven They are fermented wherever they go บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจมีรสชาติเปรี้ยวมาจิตใจที่ไม่สวยงามแล้วมีความปองตัวสามารถที่จะเรียกทำให้คนเชื่อมากมายอย่างรวดเร็วเหมือนกับเชื้อหมักและคนเหล่านี้จะหมักตัวและบูดเน่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเธอไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นคนบูดเน่าเหมือนกับเขา You don't have to be ferment just like them okay the ferment is smell bad อันนี้ของที่บูดเน่ามันเหม็นโอเค now Matthew chapter 16 verse 7 Matthew บทที่16ข้อที่7พูดว่า So the disciple began to discuss among themselves and saying He said that because we did not bring any bread สาวกขององค์พระเยซูบอกว่าองค์พระเยซูบอกว่าเพราะพวกเราลืมขนมปังแต่ไม่ได้นำขนมปังมา Disciple thought of Jesus Christ criticized them of their inability to foresee and provide for the future need อันนี้สาวกขององค์พระเยซูบอกว่าอาจจะไร้เดียงสาสักนิดบอกว่าคิดว่าองค์พระเยซูวิจารณ์เขาถึงความไม่สามารถจะมองดูเห็นสิ่งในอนาคตไม่ได้จัดเตรียมสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ในอนาคต because they are so busy pay attention to the discourse of Jesus and Pharisees อันนี้เพราะว่าเขาเนี่ยมั่วสุมอยู่กับการโต้เถียงระหว่างองค์พระเยซูกับพวกฟาริสี and forgot about their private concern namely the bread แล้วก็ลืมสิ่งที่ส่วนกิจการส่วนตัวซึ่งเขาจะกระทำนั่นคือลืมขนมปังหรือว่าอาหาร or if they have no supply they might have to ask favor from their friend อีกในหนึ่งว่าถ้าว่าเขาเนี่ยไม่มีอาหารกินเขาอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนBut surely Jesus will not allow them to get help from the Pharisees and Sadducees แน่นอนที่สุดว่าองค์พระเยซูจะไม่อนุญาตให้เขาไปขอความช่วยเหลือจากพวกฟาริสีและซาดูซี for they might fall into their trap or nor even go close to them nor eat with them อันนี้ทั้งนี้เพราะองค์พระเยซูจะไม่อนุญาตให้เขาไปอยู่ในกับดักของพวกฟาริสีแม้กระทั่งเข้าใกล้ไปกับเขาหรือว่าแม้กระทั่งไปรวมกินอาหารกับเขา Proverbs 23 verse 6 สุภาษิต23 ข้อที่ 6 พูดว่า Do not eat a bread with the selfish man the evil man okay or desire of their delicacy อย่าไปกินอาหารกับคนที่เห็นแก่ตัวคนที่ชั่วร้ายอย่าปรารถนาไปกินอาหารที่โอชะรสชาติดีงามกับพวกเขา
don't go and eat with them even they give you a big steak okay eat whatever you have don't go with them นะอย่าไปกินอาหารแม้กระทั่งว่าสเต็กหรือว่าอาหารร้านดีๆไอ้พวกนี้มันคนชั่วอย่าไปกินอย่าไปเข้าใกล้กับเขา for the danger was not their bread but is their principle and the disciple were not their opponent โอเคเพราะคนเหล่านี้เพราะว่าอันตรายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนมปังหรือว่าอาหารมันขึ้นอยู่กับหลักกฎของคนเหล่านี้และสาวกขององค์พระเยซูไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะมาต่อสู้หรือว่าเป็นปรปักษ์กับคนเหล่านี้ so when you deal with some people that evil enough you be sure you know what they're doing okay now if you not their opponent don't go close to them ถ้าเธอเนี่ยบอกว่ารู้จักคบค้ากับคนที่ชั่วร้ายเธอต้องรู้ว่าเธอสามารถป้องกันตัวของเธอเองได้หรือเปล่า even though Jesus himself did eat with them at least 3 times in Luke Gospel and each time they tried to trap him ถึงแม้กระทั่งว่าองค์พระเยซูเองพระองค์ได้ร่วมรับประทานอาหารกับคนเหล่านี้อย่างน้อย3 ครั้งแต่และในข่าวประเสริฐของลูกาคนเหล่านี้พยายามที่จะกับดักองค์พระเยซู Luke chapter 11 verse 37 to verse 40 ลูกาบทที่11ข้อ37ถึงข้อ40พูดดังนี้ Now when Jesus had spoken a Pharisee asked him to have lunch with him and then he went in and reclined on the table เมื่อองค์พระเยซูพูดจบฟาริสีคนหนึ่งก็เชิญให้พระองค์ไปรับประทานอาหารกับเขาที่บ้านเขาองค์พระเยซูก็ทรงเข้าไปนั่งรับประทานอาหารที่โต๊ะWhen the Pharisees saw it, he was surprised. The Pharisees surprised that Jesus had not first ceremonially washed before the meal. Here we go again. อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งพวกฟาริสีนั้นพระองค์บอกสังเกตว่าองค์พระเยซูไม่ได้ล้างมือตามธรรมเนียมก่อนที่พระองค์จะรับประทานอาหารก็มีความบอกว่าโอ้อันนี้ไม่ดี Now I wonder Jesus is deliberately doing this เราเข้าใจว่าอาจจะองค์พระเยซูอาจจะแกล้งกระทำดูซิว่าคนเหล่านี้จะพูดว่ายังไง but then Jesus said to them แล้วองค์พระเยซูก็พูดกับเขาในข้อที่39 Now you Pharisees clean the outside of the cup and of the platter but inside of you are full with robbery and wickedness Oh, he is a guest. They inviting him. Look at what he said. อันนี้องค์พระเยซูเป็นแขกนะมาเขาเชิญมารับประทานแล้วพระองค์ตรัสว่าเจ้าพวกฟาริสีเจ้าเอาหน้าซื่อใจคดล้างถ้วยล้างชามแต่ภายนอกแต่ภายในนั้นเจ้าเต็มไปด้วยความโลภไปขโมยไปปล้นคนแล้วเต็มไปด้วยความชั่วร้าย You foolish one เจ้าคนโง่เขลาDid not he who made the outside make the inside also เธอไม่รู้หรือว่าพระเจ้าผู้ซึ่งสร้างคนภายนอกนั้นพระองค์ได้สร้างคนภายในเช่นเดียวกัน That it mean he the one that make them อีกในหนึ่งพระองค์นี่แหละคือผู้ซึ่งสร้างคนเหล่านี้ and he is clean he's God และพระองค์นี้สะอาดเพราะพระองค์คือพระเจ้า so notice that even Jesus reproved his enemy, but he also gave them the truth and might benefit them. That is the mind of Christ. Okay, he did not do it out of contempt. สังเกตว่าองค์พระเยซูไม่ได้ทำด้วยพูดด้วยความโกรธเกรี้ยวแต่องค์บอกว่าองค์พระเยซูตำหนิศัตรูของพระองค์ก็จริงแต่พระองค์ยังให้ความจริงซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนเหล่านี้นี่แหละคือจิตใจของพระเจ้าที่สวยงาม However Jesus turned around and reproved his disciple of not trusting his ability and ready to supply their need ในเวลาเดียวกันเนี่ยอย่างไรก็ตามองค์พระเยซูหันหลังกลับมาตำหนิสาวกของพระองค์เองซึ่งเขาไม่เชื่อมั่นในความสามารถและพร้อมแล้วที่จะช่วยจัดหาในสิ่งต่างๆที่เขาต้องการ Matthew 16 verse 8 Matthew บทที่16ข้อที่8พูดว่า But Jesus aware of this and said You men of the little faith, why do you discuss among yourselves that you have no bread?
องค์พระเยซูทรงทราบสิ่งที่พวกเขาพูดจึงตรัสออกมาว่าเจ้าผู้มีความเชื่อมั่นน้อยเหลือเกินทำไมท่านจึงพูดเกี่ยวกับเรื่องขนมปัง Now Mark seem to give a little bit more detail again มาระโกให้รู้บันทึกรายละเอียดมากกว่านี้สักนิดMark chapter 8 17 to 18 มาระโกบทที่8ข้อที่17 18พูดดังนี้ and Jesus aware of this องค์พระเยซูบอกว่า aware หมายว่าสังเกตแล้วก็รู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาคิดพูดsaid to them แล้วก็พูดกับเขาว่า why do you discuss the fact that you have no bread do you not yet see or understand and do you not heard do you have a hardened heart บอกว่าองค์พระเยซูทำไมท่านจึงพูดเกี่ยวกับเรื่องขนมปังอีกพวกท่านไม่เห็นไม่เข้าใจหรือทำไมจิตใจของเจ้าเนี่ยแข็งกระด้างถึงขนาดนั้น Have an eye that you not see have the ear that you can't hear and do not remember เจ้ามีตาแต่มองไม่เห็นมีหูแต่ไม่ได้ยินแล้วท่านจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว Oh you are little faith Why are you so perplexed because of the bread that you forget to bring บอกเจ้าผู้มีความเชื่อมั่นเล็กน้อยเหตุไฉนพวกเจ้าจึงเต็มไปด้วยความเร่าร้อนกวนจิตใจของเจ้าว่าลืมขนมปังกับเจ้าที่ขนมปังที่เจ้าควรจะนำมา and you cannot think anything else but your little loaf of bread แล้วเจ้าไม่สามารถที่จะแม้กระทั่งตัวของเจ้าเองไม่สามารถจะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นอกจากขนมปังก้อนเล็กๆที่เจ้าลืมไว้ You must think of your master is perplexed as you are do you and unable to do anything just like you อีกในหนึ่งบอกว่าเธอคงจะคิดว่าเจ้านายของเธอคือตัวของฉันเองเนี่ยไม่มีความงงงวยแล้วก็ไม่มีความร้าวใจเช่นเดียวกับตัวของเจ้าเองและไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นเดียวกับเจ้าหรือ That is the question of Jesus. Jesus does not rebuke them for their little mistake as they expect he would. องค์พระเยซูไม่ได้ตำหนิติเตียนสาวกของพระองค์กับความผิดเล็กน้อยที่เขาได้กระทำดังที่สาวกของพระองค์พระเยซูคิดว่าพระองค์ตำหนิ But Jesus said, "You little faith."In a way that hinting that they can depend on him for the supply even in the wilderness แต่องค์พระเยซูทรงกล่าวกับเขาว่าเจ้าผู้มีความเชื่อมั่นอันเล็กน้อยอันนี้ในเชิงที่เป็นในบอกว่าให้กับสาวกของพระองค์รู้ว่าเขาทั้งหลายสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยพระองค์ถึงแม้กระทั่งว่าเขาเหล่านี้จะอยู่ในสถานที่กันดารก็ตามในป่าดงพงไผ่ and not to have an anxious thought among themselves และเขาไม่ควรจะคิดว่ากระวนกระวายกลุ้มใจหรือว่าไม่รู้จะทำยังไงในท่ามกลางของตัวของเขาเองแก้ปัญหาไม่ได้ Jesus encouraged them to trust him for their relief as well as for us today คำพูดคำนี้ this word for us too not just for them คำพูดคำนี้สำหรับเราทุกคนด้วยไม่เพียงแต่พวกสาวกขององค์พระเยซูพระองค์ทรงชักจูงคนเหล่านี้แม้กระทั่งเราทุกคนบอกว่าในวันนี้เชื่อในความสามารถที่พระองค์สามารถที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากของเขาและของเราทุกคนที่เชื่อในพระองค์He can help you even as today. He's not dead, okay? Your God is not dead. Your God is alive. องค์พระเยซูไม่ได้ตายพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ okay? And He is in you and He is in me. พระองค์อยู่ในตัวของท่านและอยู่ในตัวของเธอ He is nearer than you ever dream. He is closer or nearer. พระองค์อยู่ใกล้กับท่านมากกว่าที่เธอจะอย่างรู้ For they and for us who believe in Jesus should not be anxious for nothing ดังนั้นเหล่าสาวกขององค์พระเยซูและเราทุกคนผู้ซึ่งเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ไม่ควรที่จะกระวนกระวายใจในสิ่งใดๆทั้งสิ้น Remember anxiousness is a doubt and doubt is a sin and a sin causes death separate from God จำมาไว้ว่า
การกระวนกระวายของเรานี้เป็นแบบฟอร์มของความไม่เชื่อมั่นความไม่เชื่อมั่นนี้คือความบาปและความบาปนำไปสู่ความตายความตายทำให้เราพัดพรากจากพระเจ้า That is the key อันนี้เป็นกุญแจสำคัญ so be anxious for nothing จงอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆทั้งสิ้น but in everything by prayer and supplication with the thanksgiving และทุกสิ่งทุกอย่างนี้โดยถ้าเธอมีความกังวลอธิษฐานอ้อนวอนกับพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณ thanksgiving is the mind that knowing heart knowing God thanksgiving การขอบพระคุณพระเจ้าคือจิตใจที่รู้จักพระเจ้าand let your request be known to God แล้วให้สิ่งที่เธอต้องการนี้ให้บอกให้กับพระเจ้ารู้ and the peace of God which surpass all comprehension will guard your heart and your mind in Christ Jesus และความสงบสุขของพระเจ้าไม่ใช่ของเธอของพระเจ้าจะซึ่งเกินความเข้าใจของตัวของเราสามารถที่จะปกป้องความจิตใจของเราให้รอดพ้นจากความกระวนกระวายซึ่งอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์นะ that is to guard our mind from all the anxiousness which is in Christ Jesus not in you in Christ Jesus ในองค์พระเยซูคริสต์ that is Philippians chapter 4 verse 6 to verse 7 นั่นก็เป็นคำพูดจากฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ถึงข้อที่7 secondly ข้อที่2ที่เราควรสังเกตJesus is displeased with their over concern about food and the bread that reflecting of their weakness and inefficiency in their worldly affair ข้อที่2นี้บอกองค์พระเยซูมีความไม่มีความพอใจกับสาวกของพระองค์ซึ่งกังวลเกี่ยวกับอาหารขนมปังซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอของบอกว่าไม่มีสมรรถภาพเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลกthat caused men to condemn them who are the disciples of Jesus Christ อันนี้จะเป็นสาเหตุให้ฝูงชนมาตำหนิเขาทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นสาวกขององค์พระเยซู Remember you and me we are the believer we are disciples of Jesus Christ do not let your master down hear meนะจำไว้ว่าเธอเองกับเราเองเป็นสาวกของพระเจ้าดังนั้นอย่าทำให้พระเจ้าขายหน้าเธอได้ยินคำพูดของเราใช่ไหมอันนี้บอก Do you hear me that don't let him down there is music that don't let me down อย่าทำให้พระองค์มีความเสียใจบอกว่าเสียหน้ามา Therefore believer must strive to keep the mean between extremely carelessness and carefulness อันนี้ระวังคำพูดคำนี้บอกว่าดังนั้นthis is a good word you need to balance okay don't go to any extreme อย่าไปบอกบุคคลที่เชื่อในพระเจ้าควรที่พยายามรักษาในความเป็นการความสมดุลระหว่างความสุดขีดของความไม่ระมัดระวังกับความสุดขีดของระมัดระวังมากเกินไป either one of them is no good ในด้านหนึ่งด้านใดทางสุดขีดมันไม่ดี but of the two ในระหว่างสองอย่างนี้ the excess of thoughtfulness about the world is the worst for being the disciple of Jesus Christ ในข้อการที่คิดมากเกินไปให้ความสนใจมากเกี่ยวกับสิ่งในโลกเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดสำหรับผู้ที่เป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ One more time the excess of thoughtfulness about the world is the worst for being the disciple of Jesus Christ การคิดมากเกี่ยวกับสิ่งของโลกอันนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดสำหรับสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ If you are the friend of the world you are the enemy of God ถ้าเธอเป็นเพื่อนที่รักของคนชาวโลกของสิ่งต่างๆในโลกเธอเป็นศัตรูของพระเจ้า Oh you are a little faith why are you so disquiet for wanted more thing โอ้เจ้าผู้ซึ่งมีความเชื่อมั่นที่เล็กน้อยทำไมเจ้าถึงมีความเร่าร้อนใจต้องการในสิ่งต่างๆมากมายในโลกอย่างเช่นขนมปัง just like you want bread you want more and more and more what do you want it for เธอต้องการมากขึ้นเธอจะเอาไปทำไม so
to distress Jesus and to disturb ourselves when we are in distress and difficulty is the evidence of the weakness of our faith okay now ในการที่เราไม่เชื่อองค์พระเยซูคริสต์และมีความยุ่งยากร้าวใจในตัวของเราในยามนั้นเราจะพบปะกับความยากลำบากกับความทุกข์แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอที่เราไม่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ okay at this point of time it would be helpful and ease to us of the burdens that we carry ในสถานะเช่นนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะได้รับความช่วยเหลือซึ่งทำให้จิตใจของเราเบาลงในการที่เราแบกภาระหามที่หนัก okay helpful to ease us of the burden that we carry you carry too much burden we carry เราเนี่ยแบกภาระมากเกินไป okay therefore cast all your care all your anxiety upon Jesus Christ because He cared for you อันนี้จงละหมายว่าความกังวลกังวายทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอบอกกลุ้มใจทั้งหมดให้กับองค์พระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ห่วงใยในตัวของท่าน That is 1 Peter chapter 5 verse 7 นั่นคือปีเตอร์เล่มที่1บทที่5ข้อที่7 When you worry too much then you become a god ถ้าเธอยุ่งใจกังวลมากเกินไปเธอกลายเป็นพระเจ้าโอเค Let God be God and you be the people ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าแล้วท่านเองตัวของเธอเองเป็นคนของพระเจ้า You're not God เธอไม่ใช่พระเจ้าเธอจะเป็นห่วงยังไงมันก็จะไม่เปลี่ยนโอเคสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้น Third observation ข้อที่3ที่เราควรจะดูถึงข้อที่สังเกตaggravation of their distress was the experience that they had lately had the power and the goodness of Jesus in providing for them. This is บอกว่าอันนี้เกี่ยวกับความไม่เชื่อของเขาทำให้เหตุการณ์ร้ายแรงมากขึ้นคือประสบการณ์ซึ่งเขาทั้งหลายเพิ่งได้เห็นถึงพลังอำนาจและความดีงามขององค์พระเยซูซึ่งจัดหายกับเขาThe aggravation of their distress was experience they had lately. They just had the power and the goodness of Jesus that provide for them. Okay, look at Matthew chapter 16, 9 to 10. Matthew บทที่16ข้อที่9ถึงข้อที่10 Do you not yet understand or remember the 5 loaves and 5,000 people? How many basketful that you picked up?อันนี้บอกว่าเธอไม่เข้าใจหรือบอกจำได้หรือเปล่าว่าขนมปัง5ก้อนเลี้ยงคน 5,000 คนแล้วท่านเก็บเหลือกี่ตะกร้า All 7 loaves for 4,000 How many large baskets that you pick it up แล้วก็ขนมปัง7ก้อนที่เลี้ยง 4,000 คนแล้วท่านเก็บสิ่งอาหารที่เหลือในกี่ตะกร้า7ตะกร้า7ก้อน4ตะกร้าไม่ใช่5ตะกร้าหรือ4ตะกร้า Now Though they did not have bread with them, but they had Jesus with them who could provide bread for them, right? ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้ไม่มีขนมปังให้กับเขากับที่นำมากับเขาก็ตามแต่เขามีองค์พระเยซูซึ่งสามารถจะจัดหาอาหารให้เขาได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน Just like if you don't have a system, okay, system, not system. They have the fountain that is far better ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีบ่อน้ำก็ตามแต่เขามีบ่อน้ำพุซึ่งดีมากกว่า Do you not yet understand and remember Jesus as the disciple ท่านทั้งหลายเนี่ยบอกเธอทั้งหมดเนี่ยยังจะจำไม่ได้หรือว่าเราได้กระทำอะไรลงไปตั้งในเพิ่งผ่านมาไม่ช้า Now the disciple often to be blamed for the shallowness of their understanding and sleepiness of their memory or a people that difficult to teach. Now สาวกขององค์พระเยซูมักจะถูกตำหนิเกี่ยวกับความตื่นเต้นของความไม่เข้าใจนะความตื้นของความเข้าใจแล้วก็ความไม่ยั่งยืนอีกในหนึ่งเป็นคนที่สอนยากเราคิดว่าเขาเป็นเช่นนั้นActually, we all are the same, just like disciple. Do we? เราทุกคนเหมือนกับเหล่าสาวกเหล่านี้ We are just like I said myself. สำหรับตัวของเราเอง It's just like untamed animal. เหมือนกับ
ตัวสัตว์ที่บอกว่าไม่สามารถที่ทำให้มันเชื่องได้ You tell me today tomorrow I forgot เนี่ย I read today the next minute I forgot เนี่ยเราอ่านหนังสือพระคัมภีร์เดี๋ยวนี้แล้วต่อวินาทีต่อไปเราก็ลืมไปอีกแล้ว Therefore we need to keep on repeat and repeat ดังนั้นเราจึงจะจำเป็นจะต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่านแล้วอ่านเล่าเพราะเราเป็นคนขี้ลืมมนุษย์เรานี่เป็นคนขี้ลืม Now have you forgotten those repeated instant and merciful and marvelous surprise อันนี้บอกพวกท่านเนี่ยได้ลืมเกี่ยวกับความเมตตาอัศจรรย์ซึ่งเราได้กระทำมา2 ครั้งที่ผ่านมาหรือ 5,000 faith 5,000 faith with 5 loaves บอกว่าand 4,000 with 7 loaves and yet they have enough and left over เราเลี้ยงฝูงชน 5,000 คนด้วยขนมปัง5 ก้อนแล้วเลี้ยงฝูงชน 4,000 คนด้วยขนมปัง7 ก้อนแล้วคนเหล่านี้ก็อิ่มหนำสำราญแล้วก็ยังมีเหลือมากมาย Remember how many baskets that you pick up เธอจำได้หรือเปล่าว่าท่านเก็บอาหารที่เหลือมากี่ตะกร้าOkay, these baskets were intended to be a memorial for you เหล่าตะกร้าเหล่านี้มีเป็นความตั้งใจซึ่งจะเป็นอนุสรณ์สำหรับเป็นที่ระลึกของพวกเธอทั้งหลายที่จะได้จดจำเอาไว้ by which to keep the mercy of God in remembrance อันนี้ซึ่งเป็นการเตือนความทรงจำของเราเกี่ยวกับความเมตตากรุณาของพระเจ้าas the pot of manna which was preserved in the ark เช่นเดียวกันกับขนมปังจากสวรรค์ที่พระเจ้าส่งลงมาจากสวรรค์ให้ชาวอิสราเอลกินในยามที่ออกมาจากอียิปต์แล้วเก็บไว้ในหม้อแล้วเก็บสงวนไว้ในหีบพันธสัญญาของพระเจ้าอันนี้ Exodus chapter 16 verse 32 อพยพ16 ข้อที่ 32Moses said โมเสสได้กล่าวว่า This is what the Lord command นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บัญชา Let an armful of it be kept throughout your generation ให้เก็บแม่นะthis manna that keep this โอเคบอกว่าเก็บแม่นะไว้ประมาณ2 ลิตรเก็บไว้รักษาไว้สำหรับคนรุ่นหลังโอเค keep the manna in that little pot for the next generation that they may see the bread that I fed you in the wilderness เพื่อว่าเขาจะได้เห็นเป็นอาหารที่เราได้ให้กับพวกเจ้ากินในถิ่นกันดาร When I brought you out from the land of Egypt ในยามที่เราได้นำพวกเจ้าออกมาจากประเทศอียิปต์ As a matter of fact the fragment of this meal that Jesus fed the 4,000 would be a feast for the disciple now แต่ที่แท้จริงแล้วเศษอาหารที่เหลือจากเลี้ยงฝูงชนจะเป็นอาหารสำหรับสาวกของพระองค์นำมาเลี้ยงกินได้อย่างฟุ่มเฟือยโอเค and he could furnish them with such a large amount of food ซึ่งองค์พระเยซูสามารถจัดหาให้เขาทั้งหลายมีอาหารเป็นจำนวนมากมายในยามนั้น surely he could furnish them with what is necessary nowแน่นอนที่สุดซึ่งพระองค์สามารถจะจัดหาอาหารตามความจำเป็นของเขาในยามนี้เช่นเดียวกันโอเค so listen to this word carefully ฟังคำพูดคำนี้ให้ดี the meat for their body was intended to be the meat for their faith อาหารสำหรับร่างกายอันนี้มีความตั้งใจจะเป็นอาหารสำหรับความเชื่อมั่นของจิตใจของเขา which therefore they should have lived upon ซึ่งด้วยเหตุนี้เขาสามารถที่จะประทังชีวิตของเขาด้วยความมั่นใจโอเคฟังคำนี้ให้ดี so Psalm 74 word 14 สดุดี 74 ข้อ 44 พูดว่า you crush the head of Leviathans okay is a sea monster and you gave him a food for the creature of the wilderness องค์พระเจ้านี่แหละคือผู้ที่ขยี้หัวของทั้งหลายของ Leviathan โอเคโยนอาหารนี้ให้สัตว์ทั้งหลายกิน this sea monster is no longer exist okay this is in the Old Testament อันนี้เป็นLeviathan อันนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่หายไปเป็นสัตว์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ฉบับเดิม now as they had
forgotten to take bread and perplexed ในยามที่สาวกขององค์พระเยซูมาลืมขนมปังแล้วก็มีความปั่นป่วน so we also perplex with our present care and distrust okay now เราทั้งหลายก็มีความงงงวยปั่นป่วนกับปัญหาและความไม่มั่นใจของเราในปัจจุบันเช่นเดียวกัน disturb of our present situation because we do not remember our former experience of God's power and His goodness ทั้งนี้เพราะว่าเราไม่จำไม่ได้หรือว่าลืมถึงประสบการณ์เกี่ยวกับพลังอำนาจและความดีงามของพระเจ้าซึ่งได้ประทานให้กับเราในอดีต Jesus reminding us องค์พระเยซูได้เตือนเราในมัทธิวบทที่6ข้อ31-32 Matthew 6:31-32 Do not worry then saying จงอย่ากังวลแล้วก็พูดว่า What will we eat เราจะกินอะไร What will we drink เราจะดื่มอะไร or what will we wear for the clothing แล้วเราจะนุ่งห่มผ้าอะไร for the Gentile also seek all these things ทั้งนี้เพราะคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าคนต่างชาติเขาก็ขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกัน and for your heavenly Father know that you need all these things ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าพระบิดาของเจ้าซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์นี้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเธอมีความต้องการอย่างอะไรโอเค so Matthew 16 word 11 Matthew บทที่16ข้อ11พูดดังนี้ How is that you do not understand that I did not speak to you concerning the breadแล้วทำไมเหตุไฉนพวกเจ้าถึงไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้พูดเกี่ยวกับขนมปังโดยตรงทำไมเธอถึงไม่เข้าใจ but beware the leaven of the Pharisees and the Sadducees แต่เราพูดกับพวกท่านว่าจงระวังเชื้อหมักของพวกซาดุสีและพวกซาดุสีหรือความชั่วร้ายของบุคคลเหล่านี้เราพูดในสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับเชื้อหมักของขนมปังเธออยู่กับทำไมถึงไม่เข้าใจ Disciple must be embarrassed of their slowness and dullness of their understanding concern the dividing thing โอเค now บอกว่าสาวกเหล่านี้อาจจะละอายใจเกี่ยวกับความเฉื่อยชาและความเชื่องช้าของการเข้าใจกับคำพูดความจริงของพระเจ้า especially they have been with Jesus for quite some time and โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้อยู่กับติดตามองค์พระเยซูมาเป็นเวลาค่อนข้างจะนานไม่ใช่ว่าเพิ่งเข้าไปเดิน for Jesus did not speak a literal bread as he said เพราะองค์พระเยซูไม่ได้พูดเกี่ยวกับขนมปังบอกว่าขนมปังที่รับประทาน now the same sense that we the believer today ในทำนองเดียวกันผู้ซึ่งเชื่อในพระเจ้าในทุกวันนี้ some of us have been sit in the church for 10, 30, 40 years บางคนได้นั่งอยู่ในโบสถ์30-40 ปีYou know nothing เธอไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพระเจ้า You still know a simple thing By now you should be the teacher of the world but you still need somebody to feed That is abnormal อันนี้คนหลายคนที่อยู่ในโบสถ์หลาย10-20 ปียังไม่รู้จักถึงความจริงที่ลึกซึ้งของพระเจ้าเธอรู้แต่เพียงคร่าวๆสิ่งที่นิดหน่อยและเธอยังจำเป็นจะให้คนมาป้อนเธอให้กินอาหาร You act like you are little baby still drinking milk when you are 40 years old or 50 years old เธอแสดงตัวเหมือนกับเด็กตัวเล็กๆยังกินนมเหมือนกับเด็กเพิ่งเกิดแต่ที่แท้จริงเธออายุ 40-50 ปีอยู่ในโบสถ์มาเป็นเวลานาน You need to be mature เธอควรจะเป็นคนที่บอกว่าอายุมากขึ้นแล้วสมบูรณ์มีความรู้มากขึ้น especially now they have been with Jesus for quite some time and Jesus did not speak of the literal bread as he said เขาอยู่กับองค์พระเยซูมานานเพียงพอเขาควรจะรู้ John chapter 4:34 John บทที่4ข้อที่34 Jesus said to them My food is to do the will of him who sent me and to accomplish his work องค์พระเยซูพูดว่าอาหารของเราคือกระทำตามความประสงค์ของผู้ที่ส่งเรามาคือพระบิดาของเราและทำพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จ
that is your food and that is my food อันนี้คืออาหารของเธอและเป็นอาหารของฉัน okay so therefore now somebody that listen to this you know who I'm talking to I used this word to you about 25 or 30 years ago ฉันได้พูดคำนี้กับเธอประมาณ30-20 กว่าปีมาแล้วเธอรับพระเจ้าด้วยความพูดคำนี้เธอรู้ว่าเธอคือใคร therefore by this time the disciple should be at least acquainted with some of his way of teaching ดังนั้นในยามนี้สาวกทั้งหลายควรอย่างน้อยก็ควรจะมีความเคยชินกับวิธีสอนขององค์พระเยซูคริสต์ if they were to take the word literally which he spoke in parable ถ้าว่าสมมติว่าเขาตีความหมายของคำพูดขององค์พระเยซูตามอักษรของพระองค์ดังเช่นพระองค์ได้พูดในด้านของอุปมาแล้ว then they make themselves like the multitude who when Jesus spoke in parable they see and saw not they hear and heard not ดังนั้นคนเหล่านี้สาวกของพระองค์ก็จะเหมือนกับฝูงชนธรรมดาซึ่งในยามที่องค์พระเยซูพูดในอุปมาเขาก็มองดูแต่เขาไม่สามารถเห็นได้เขาฟังแต่เขาไม่ได้ยินและไม่เข้าใจ Matthew 13 Matthew บทที่13ข้อที่13 Therefore I speak to them in parable เพราะว่าดังนั้นเราพูดกับเขาในเชิงของอุปมา because why they seeing they do not see why they hearing they do not hear nor do they understand ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาดูแต่มองไม่เห็นเขาฟังแต่ไม่ได้ยินและไม่เข้าใจ so this was a strange concern after Jesus had อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดซึ่งองค์พระเยซูมีความห่วงใยมาก in the recent past miraculous faith both crowd of the 5,000 and more than 5,000 more than 4,000 ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้องค์พระเยซูได้ทำอัศจรรย์เลี้ยงฝูงชนมากกว่า 5,000 คนมากกว่า 4,000 คน The disciple did not understand Jesus at all here and his use of the leaven as a metaphor แต่พวกสาวกขององค์พระเยซูเองไม่สามารถจะเข้าใจแม้แต่นิดเดียวในที่นี้ซึ่งองค์พระเยซูทรงใช้เชื้อหมักนี้ในด้านของอุปมาพูด trap comment trap ให้ความเห็นว่า our memory listen carefully ฟังให้ดีนะ our memory are naturally like hourglass โอเคความทรงจำของเราเปรียบเสมือนกับแก้วบรรจุทรายที่บอกเวลาเธอเห็นไหมมี2แก้วที่บอกเวลาแล้วมีทรายอยู่ข้างใน No sooner fill with good instruction and experiment than running out again ในทันทีที่เธอเอาทรายใส่เข้าไปข้างบนนั้นมันจะร่วงหล่นลงไปอย่างรวดเร็วในเร็วๆบอกว่าหายลงไปในแก้วอยู่ข้างล่าง it must be our prayer to God that He would put His finger upon the hole เราควรจะอธิษฐานให้กับพระเจ้าเนี่ยเอามือเนี่ยอุดลงไปในรูที่แก้วอันนี้ข้างบนเนี่ยทั้ง2แก้วระหว่างนั้น so make our memory more like a pot of manna ทั้งนี้เพราะว่าจะทำให้ความทรงจำของเราเนี่ยเหมือนกับหม้อของใส่อาหารของแม่นะที่ลงมาจากสวรรค์ในพระคัมภีร์เก่าซึ่งก็เก็บไว้ในหม้อนั้นและเก็บอยู่ในหีบของพันธสัญญาของพระเจ้าในพระวิหาร preserve both a holy truth in the ark of the soul อันนี้เพราะว่าเก็บสงวนความจริงความบริสุทธิ์ในหีบพันธสัญญาของจิตวิญญาณของเรา Matthew 16:12 Matthew บทที่16ข้อ12พูดว่า Then they understood that he did not say to beware he did not say to be aware of the leaven of the bread แล้วพวกสาวกก็บอกโอ้เราเข้าใจแล้วว่าพระองค์ได้เตือนเราไม่ใช่ว่าเชื้อในขนมปัง but of the teaching of the Pharisees and the Sadducees แต่ให้ระวัง
เกี่ยวกับคำสอนของพวกฟาริสีกับพวกซาดูสี Now the disciple understood and knew that Jesus was not talking about the bread at all ดังนั้นพวกสาวกก็เข้าใจอย่างเต็มที่บอกว่าเขาองค์พระเยซูไม่ได้พูดเกี่ยวกับขนมปัง but he is warning against the evil influence of the teaching and the belief of the Pharisees and the Sadducees อันนี้แต่พระองค์ได้ทรงเตือนให้เขาทั้งหลายเกี่ยวกับอิทธิพลความชั่วร้ายคำสอนของความเชื่อมั่นของพวกฟาริสีกับพวกซาดูสี and I'm warning you here at the same time this is not just for the disciple of old it's for you and for me beware of the leavens of the false teacher that around you everywhere อันนี้ไม่ใช่เพียงแต่คำเตือนสำหรับสาวกขององค์พระเยซูในยามที่พระองค์มีชีวิตอยู่แต่เป็นคำเตือนสำหรับเธอสำหรับฉันซึ่งอยู่ในยุคนี้ซึ่งจงระวังเกี่ยวกับเชื้อหมักความเท็จที่ของครูบาอาจารย์ที่เธอเรียกเขาอาจารย์เท็จที่กล่าวเท็จให้กับเธอฟังอันสิ่งเหล่านี้เธอจะต้องระวังอย่าเข้าไปใกล้กับคนเหล่านี้เป็นสิ่งเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายที่บอกต่อทุกสิ่งเกี่ยวกับความเท็จเพื่อเขาจะหลอกลวงเอาเงินจากเธอแล้วเธอจะเป็นข้าทาสของคนเหล่านี้ for the Sadducees now this is a quote for William Barclay I read out from him อันนี้เป็นคำพูดของ William Barclay เกี่ยวกับพวกซาดูสีกับพวกฟาริสี as the Pharisees they saw religious in terms of the law and commandment and the rule and regulation คนเหล่านี้พวกมองดูศาสนาในเชิงของกฎหมายคำบัญชาหลักกฎและระเบียบของข้อบังคับ and they saw religious in terms of outward ritual and outward purity คนเหล่านี้มองดูศาสนาในเชิงของพิธีรีตองทางด้านนอกของความบริสุทธิ์ของภายนอกใส่เสื้อสวยงามเราใส่เสื้อสวยงามเราเป็นคนดี liar อันนี้โกหกหลอกลวง okay now so what Jesus said is take care lest you make your religious a series of don't thou shall not in a way of the Pharisees do ดังนั้นองค์พระเยซูจึงกล่าวว่าจงระวังมิฉะนั้นแล้วท่านจะทำให้ศาสนาของท่านกลายเป็นชุดลำดับของจงเจ้าไม่ควรกระทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อย่าทำนู่นอย่าทำนี่กินนู่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ใส่เสื้อมันนู่นไม่ได้ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้อันนั้นเป็นการปฏิบัติของพวกฟาริสีเธอจะทำ now take care that you do not identify religious with a series of outward action and forget that the matter is the state of man's heart จงระวังว่าท่านจะไม่มองดูศาสนาด้วยชุดลำดับของการกระทำของสิ่งภายนอกแต่ลืมถึงสถานะของจิตใจภายในของมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า God watch your heart look at your heart not how good looking you are พระเจ้ามองถึงความดีงามของจิตใจของเธอพระเจ้าไม่ได้มองดูว่าเธอหน้าตารูปหล่อสวยงามเช่นใดอันนั้นพระองค์ไม่มองดูเธอโอเคอันนั้นอาจจะเป็นศัตรูของเธอความสวยงามของเธอโอเค now this is warning against the living of the legalism and the caning in religion อันนี้เป็นคำเตือนต่อต้านเป็นการต่อต้านอยู่ภายใต้ของอำนาจและการยึดถือหลักกฎและเป็นการถูกเฆี่ยนตีจากหลักกฎของศาสนาเหล่านี้ It is a warning against the religious which look on the man outward action and forget the inner state of the heart อันนี้เป็นคำตักเตือนต่อต้านศาสนาซึ่งมองดูแต่มนุษย์แต่เพียงการกระทำของภายนอกว่าถึงความร่ำรวยของเธอแต่เมินเฉยกับสถานะจิตใจหรือภายในของมนุษย์โอเค now for the Sadducees there are two characteristics that were closely connected สำหรับพวกซาดูสีคนเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษสองอย่างซึ่งมีความเกี่ยวดองใกล้ๆกันเหมือนกัน They are wealthy, aristocratic, and they are deeply involved in politics โอเคคนเหล่านี้เป็นฝูงชนที่มีความร่ำรวยเป็นคนชั้นสูงมีความเกี่ยวดองกับคนทางการเมืองเขามีความร่ำรวยแล้วต้องการอำนาจในเวลาเดียวกัน
be careful these people จงระวังกับคนเหล่านี้ we can identify the Pharisees and the Sadducees in this present time เราสามารถที่จะมองเห็นพวกฟาริสีกับพวกซาดูสีในยุคที่เราอาศัยอยู่นี้ดังนั้นจงระวัง so about these Sadducees so Jesus may well have been saying ในที่นี้องค์พระเยซูอาจจะพูดดังนี้ว่า take care that you never identify the kingdom of heaven with the outward good โอเคจงระวังว่าท่านไม่คิดว่าตีความหมายว่าอาณาจักรของสวรรค์นั้นมันขึ้นอยู่กับความเจริญรุ่งเรืองดีงามของสิ่งภายนอกของประเทศ that is not what it is อันนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้น sometimes the civilization is make the moral go sourนะ civilization ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศทำให้จิตศีลธรรมของมนุษย์นั้นเลวทรามมากขึ้นเธอจะอาจจะเห็นในข่าวต่างๆของโลก and that you never pin your hope and of bringing it into political action และในเวลาเดียวกันท่านไม่ควรจะปักความหมายความหวังของท่านอยู่ในการกระทำของการเมืองโอเค you cannot trust what happened in the political world เธอเนี่ยจะไม่ตั้งความหวังว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นหวังอยู่ในกับการเมืองของประเทศของเธอ that is no อันนี้เป็นไปไม่ได้ your hope is in God ความหวังของเธออยู่ในพระเจ้า this may well be warning against giving material things too high of a place in our scheme of value อันนี้เป็นคำเตือนซึ่งต่อต้านเกี่ยวกับการให้ตำแหน่งที่สูงส่งกับวัตถุสิ่งของซึ่งเป็นคุณค่าของแผนการของเรา and against the thinking that men can be reformed by the political action อันนี้ฟังให้ดีในเวลาเดียวกันอันนี้เป็นการต่อต้านถึงความคิดที่ว่ามนุษย์สามารถที่จะปรับปรุงชีวิตของสังคมโดยการกระทำของการในทางการเมือง that is look it make it worse เธอเห็นไหมบอกว่าอันนี้มันทำให้มันเลวทรามมากขึ้น now this word have been written many years ago คำพูดคำนี้ได้เขียนมาหลายสิบปีมาแล้ว Jesus may well have been reminding men that material prosperity is far from being the highest good now องค์พระเยซูได้ทรงเตือนมนุษย์ว่าการเจริญในทางวัตถุทำให้มนุษย์นี่จิตใจห่างไกลจากศีลธรรมความดีงามซึ่งควรจะมีอยู่ในมนุษย์ and the political action is far from producing the most important result และการกระทำของการเมืองนั้นไม่ได้นำผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดมาให้กับมนุษย์แต่นำความเลวทรามมาให้กับมนุษย์มากขึ้น the true blessing are the blessing of the heart พระพรที่แท้จริงคือพระพรที่ได้รับในจิตใจของมนุษย์หรือพระพรของจิตใจที่มาจากพระเจ้า and the true change is not the chain of outward circumstances but the chain of the heart of men และการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ของภายนอกแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากจิตใจของมนุษย์ how can a man change a heart that filled with sin and wickedness มนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนจิตใจใหม่ได้เช่นไรในเมื่อจิตใจของเธอกับจิตใจของฉันเต็มเปลี่ยนไปด้วยความชั่วร้ายและเต็มเปลี่ยนไปด้วยความบาปเธอจะเปลี่ยนได้ยังไง The bad heart need to be removed and put on the new heart you need a transplant you need a surgery that is reborn again as Jesus said จิตใจที่บอกว่าดีงามหรือไม่ดีงามหรือชั่วร้ายจำเป็นที่จะต้องกำจัดจำเป็นที่จะต้องตัดออกจำเป็นที่จะต้องทำผ่าตัดเอาจิตใจดวงใหม่นี้มาใส่เข้าไปจิตใจดวงใหม่ที่บริสุทธิ์จะใส่เข้าไปแทนที่นั่นคือการเกิดใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์ John chapter 3 verse 3 Jesus said this จอห์นบทที่3ข้อที่3องค์พระเยซูพูดว่าTruly, truly, I said to you บอกจริงๆนะจริงๆนะเราจะบอกกับเธอถ้าเธอเห็นว่าจริงๆนะจริงๆนะ2ครั้งอันนี้สำคัญมากขึ้นมา2ครั้งเราจะพูดกับท่าน unless one is born again he cannot see the kingdom of God นอกจากว่าท่านจะเกิดใหม่เข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าท่านจะถ้าไม่เกิดใหม่แล้วท่านจะไม่เข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ท่านจะไม่มองเห็นการเกิดใหม่
men born again by accept Jesus Christ as their God มนุษย์จะเกิดใหม่ได้คือการรับองค์พระเยซูเข้าในจิตใจของเธอ because he died for your sin ทั้งนี้เพราะว่าพระองค์ได้ตายให้กับความบาปของเธอ and then they can have the flesh new heart และในยามนั้นมนุษย์จะได้รับจิตใจดวงใหม่ที่สวยงามและบริสุทธิ์อันนี้จากองค์พระเยซูคริสต์โอเค Ezekiel chapter 36 verse 26 verse 27 Ezekiel บทที่36ถึงข้อ36ข้อ26 27พูดดังนี้ Moreover this is what God said okay I will give you a new heart and put a new spirit within you พระเจ้าบอกว่ามากกว่านั้นเราจะให้จิตใจดวงใหม่กับเจ้าใส่วิญญาณอันใหม่ให้กับเจ้าจิตใจอันเก่าของเธอมันชั่วร้ายและไม่ดีงามเราจะให้อันใหม่ I will remove the heart of stone from your flesh and give you the heart of flesh เราเนี่ยจะ remove กำจัดจิตใจที่หินจิตใจหินที่แข็งกระด้างของเจ้าแล้วจะให้จิตใจที่ดีงามและบอกว่าสดใสให้กับเจ้า I will put my spirit within you and cause you to walk in my stature และในเวลาเดียวกันเราจะเอาจิตใจของวิญญาณของเราใส่ลงไปในจิตใจของเธอเพื่อว่าเธอจะได้เดินตามบัญญัติหมายที่เราให้กับเจ้าand you will be careful to observe my ordinance แล้วเจ้าจะใส่ใจรักษาบทบัญญัติของเราอันนี้เป็นคำทำนายซึ่งพระเจ้าให้มาเป็นร้อยปีก่อนที่องค์พระเยซูมาเกิดโอเค now และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการความจริงในองค์พระเยซูคริสต์ Ezekiel is written long before Jesus Christ was born and it became reality in Jesus and he said the same thing and now I hope and pray that you accept Christ as your God who take away your sin เราหวังและอธิษฐานว่าท่านเนี่ยจะรับองค์พระเยซูมาเป็นพระเจ้าของท่านเป็นพระคริสต์ผู้ซึ่งได้ไถ่ความบาปของท่านมาเป็นพระเจ้าของเธอ receive salvation from the Lord Jesus Christ today you and your household แต่เพื่อว่าท่านเนี่ยจะได้รับพระองค์ผู้ซึ่งไถ่ความบาปมาเป็นพระเจ้าของท่านได้รับชีวิตในรันดรสำหรับตัวของท่านเองและครอบครัวของท่าน Thank you for listening God bless you and have a good day ขอบคุณมากที่ฟังพระเจ้าอวยพรสวัสดี